มีคำกล่าวว่าแม่น้ำคือสายเลือดของแผ่นดินหากแม่น้ำโขงคือหัวใจของแดนอีสานก็อาจซุกซ่อนความลับบางอย่างที่มนุษย์ไม่ควรรู้ไว้ใต้กระแสน้ำนั้นณหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำโขงปี 2485 ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินทางมาถึงเขาชื่อว่าอาชิระเขาอ้างว่ามาพักใจหลังเสียครอบครัวจากโรคร้ายแต่ความจริงคือเขามาตามเสียงในฝันซ้ำๆทุกคืนว่ามีหญิงสาวผุดขึ้นจากผิวน้ำดวงตาเศร้าและเรียกชื่อของเขาอย่างชัดเจนว่าอย่าทิ้งข้าไปอาชิระทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเขาจำใบหน้าเธอไม่ได้แต่กลับจดจำความรู้สึกนั้นได้ชัดเจนทุกครั้งที่ตื่นเขาจึงเดินตามความฝันมาจนถึงริมแม่น้ำโขงคืนจันทร์เต็มดวงสาดแสงลงผิวน้ำคลื่นนิ่งสงบราวกับสะกดอากาศไว้อาชิระยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนมีบางอย่างดึงเขาให้รอและแล้วเธอก็ปรากฏขึ้นจริงๆหญิงสาวขึ้นจากน้ำอย่างเงียบงันผิวของเธอเปล่งแสงราวไข่มุกเกล็ดสีมรกตล้อมแผ่นหลังราวกับเสื้อคลุมแห่งสายน้ำเธอหันมาสบตาเขาแล้วถามว่าเจ้าคืออาชิระหรือไม่เขาพยักหน้าช้าๆเธอยิ้มอย่างแผ่วเบาไม่ใช่เจ้าหรอกที่ฝันถึงข้าแต่ข้าต่างหากที่ส่งฝันไปหาเจ้านับแต่นั้นเป็นต้นมาอาชิระกลับมาหาเธอทุกคืนใต้แสงจันทร์ทั้งสองพูดคุยเล่าเรื่องแลกหัวใจโดยไม่รู้ตัวพวกเขาไม่เคยพูดคำว่ารักแต่สายตาทุกคู่คือคำสารภาพและในคืนที่5ของการพบกันเธอเอ่ยเสียงเบาข้าชื่อว่านาคินีข้าไม่ใช่มนุษย์และข้าถูกสาปหากข้ารักมนุษย์อีกครั้งข้าจะสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตไปอาชิระนิ่งเธอจึงเล่าต่อข้าเคยมีพี่สาวเธอหลงรักมนุษย์และสุดท้ายถูกขังใต้บาดาลชั่วนิรันดร์บิดาของข้าคือพญานาคราชผู้ไม่เคยให้อภัยต่อความรักระหว่างนาคกับมนุษย์อีกเลยเขาถามว่าแล้วทำไมเธอยังมาหาเขาเธอมองหน้าเขาแล้วยิ้มพระเจ้าคือลมหายใจสุดท้ายของข้าในโลกนี้คืนนั้นเมื่อเขาตื่นขึ้นเขารู้สึกแสบร้อนที่แขนเมื่อเขามองดูจึงเห็นรอยบางอย่างใต้ผิวหนังรอยเกล็ดสีเขียวซีดปรากฏจางๆเขารีบใช้น้ำล้างใช้มือขัดแต่รอยนั้นกลับลึกลงไปเรื่อยๆเขารีบไปหาหลวงตาที่วัดในหมู่บ้านเพื่อขอคำตอบหลวงตาเพียงแต่กล่าวว่าหากเจ้าเพเอนรักแม่น้ำก็จะรักเจ้ากลับแต่การรักของแม่น้ำไม่เคยปลอดภัยคืนนั้นฝนตกหนักอาชิระกลับไปยังจุดเดิมที่เขาพบเธอแต่เธอไม่มาอีกมีเพียงเสียงคลื่นโครมครามกลางสายน้ำเงาของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เล่นอยู่ใต้ผิวน้ำแววตาสีทองปรากฏขึ้นกลางความมืดเหมือนบางสิ่งจากโลกที่ลึกกว่าใต้ดินกำลังจับตามองเขาอยู่และเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นอีกครั้งหากเจ้ารักข้าเจ้าจะต้องตายความรักของเขาเพิ่งเริ่มต้นแต่ใต้น้ำลึกลงไปคำสาบานบางอย่างได้ถูกปลุกขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเมื่อความรักลับระหว่างมนุษย์กับพญานาคเกิดขึ้นทุกหยดน้ำในแม่น้ำโขงเริ่มกระเพื่อมอย่างเงียบงันหลังจากคืนนั้นอาชิระไม่เคยพบหน้านาคินีอีกเลยเขาเดินกลับมาที่ริมตลิ่งทุกคืนแม้ฝนจะตกแม้ลมจะกันโชกแรงจนต้นไม้ล้มแต่ไม่มีเธออีกแล้วเขาไม่รู้ว่าเธอจากไปหรือถูกบางอย่างพรากไปในใจเขาเริ่มรู้สึกถึงความกลัวบางอย่างที่เกาะกินกลัวว่าความรักที่เขารู้สึกอาจไม่ใช่แค่รักต้องห้ามแต่มันคือคำสาบานที่ใครบางคนเคยให้ไว้ใต้แม่น้ำนี้และกำลังเริ่มผลักเขาเข้าสู่วังวนเดียวกันคืนหนึ่งขณะที่เขาหลับอยู่ในกระท่อมไม้หลังเก่าเขาฝันเขาเห็นนาคินีนั่งร้องไห้อยู่บนแท่นศิลากลางถ้ำเกล็ดบนตัวเธอร่วงลงทีละแผ่นเหมือนร่างของเธอกำลังสลายไปทีละน้อยเสียงโซ่ตรวนลากกับพื้นหินก้องสะท้อนในหูของเขาก่อนที่นาคินีจะเงยหน้ามาสบตาเขาและพูดเพียงประโยคเดียวอย่าปล่อยให้ข้าต้องคลอดลูกในความมืดเขาสะดุ้งตื่นเหงื่อไหลชุ่มทั่วแผ่นหลังมือของเขาสั่นและแขนของเขารอยเกล็ดยังอยู่แต่เริ่มเปลี่ยนสีจากเขียวกลายเป็นดำอาชิระไม่รู้ว่านาคินีหายไปไหนแต่เขารู้ว่าเธอกำลังมีลูกของเธอคือของต้องห้ามหากเด็กคนนั้นเกิดบนโลกมนุษย์ประตูแห่งคำสาปที่ถูกผนึกในบาดาลจะเปิดออกอีกครั้งและจะไม่มีใครหยุดมันได้ทั้งฝั่งของนาคินีณใต้แม่น้ำโขงลึกลงไปกว่าใครจะจินตนาการได้คือโลกของนาคปราสาทหินโบราณตั้งตระหง่านกลางหุบเหวล้อมรอบด้วยพญานาคเฝ้ายามนับร้อยภายในห้องบาดาลนาคินีถูกขังอยู่บนแท่นศิลาเธอหมดเรี่ยวแรงร่างถูกพันด้วยลวดมนต์ที่สร้างจากคำสาปของบิดาเธอเองพญานาคราชผู้เป็นเจ้าครองแม่น้ำโขงไม่อาจยอมรับได้ว่าธิดาของตนทำผิดซ้ำรอยที่เคยเกิดขึ้นกับตนเองในอดีตเมื่อ1,000 ปีที่แล้วพญานาคราชเคยรักหญิงมนุษย์คนหนึ่งรักมากจนยอมสละตำแหน่งแต่สุดท้ายเธอกลับทิ้งเขาไปพร้อมลูกในท้องเขาสูญเสียทุกอย่างและสาบานว่าจะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเขาเปลี่ยนตนเองให้เย็นชาและออกคำสั่งห้ามนาคทุกตนรักกับมนุษย์
ใครขัดต้องถูกจองจำชั่วชีวิตแต่นาคินีคือเลือดเนื้อของเขาความโกรธจึงปะปนกับความเจ็บเขาไม่ได้ขังเธอเพื่อลงโทษแต่เพราะเขากลัวจะสูญเสียเธอเหมือนที่เคยเสียรักของตนในอดีตแต่ความจริงความกลัวไม่ได้หยุดชะตากรรมได้เพียงชะลอการลงทันในขณะเดียวกันหญิงชาวบ้านผู้หนึ่งชื่อว่าแม่จันเริ่มฝันประหลาดทุกคืนเธอฝันเห็นงูตัวใหญ่สีทองเลื้อยเข้ามาในบ้านทิ้งไข่สีฟ้าใสไว้กลางห้องและพูดเพียงว่าโปรดดูแลลูกของข้าด้วยเช้าวันหนึ่งเมื่อเธอลืมตาตื่นขึ้นเธอพบว่าใต้ถุนบ้านของเธอมีน้ำซึมเป็นวงกลมและมีไข่สีฟ้าใสใบนั้นจริงๆอยู่บนผ้าขาวพับเรียบร้อยไม่มีใครรู้ว่ามาได้อย่างไรแม่จันไม่กล้าทำลายเพราะหัวใจบางอย่างในตัวเธอกระซิบว่าเด็กในไข่นั้นคือโชคชะตาแต่โชคชะตานั้นจะนำมาซึ่งปาฏิหาริย์หรือหายนะไม่มีใครรู้และในคืนนั้นเองขณะที่อาชิระนั่งเฝ้าแผลที่แขนเขาได้ยินเสียงน้ำไหลในห้องเมื่อเขาหันไปเขาเห็นงูขนาดใหญ่มีดวงตาเป็นแสงทองเลื้อยวนรอบตัวเขาและพูดว่าเจ้ากำลังกลายเป็นสะพานระหว่างโลกของเราและโลกของพวกเจ้าอย่าคิดว่าจะถอยกลับได้อีกเสียงหายไปรอยเกล็ดบนแขนของเขากลายเป็นสีทองเรืองแสงและเขาก็รู้ในวินาทีนั้นว่าเขากำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อสายน้ำเลือกแล้วไม่มีใครห้ามมันไหลย้อนกลับได้ค่ำคืนในหมู่บ้านริมแม่น้ำโขงเงียบเกินปกติแม่จันนั่งกอดผ้าที่ห่อไข่พญานาคแน่นอยู่กลางบ้านเธอไม่ได้หลับเลยตลอดทั้งคืนเพราะทุกครั้งที่ปิดตาเธอจะฝันว่าทารกกำลังร้องไห้ในความมืดพร้อมเสียงกระซิบแผ่วจากผู้หญิงแปลกหน้าอย่าทิ้งลูกข้าไว้คนเดียวแม้จะพยายามทำใจแต่แม่จันรู้ดีว่าสิ่งที่อยู่ในผ้านั้นไม่ใช่ไข่ธรรมดามันเต้นตุบเหมือนมีหัวใจมันสั่นสะเทือนแม้ไม่มีลมพัดและที่น่ากลัวที่สุดคือทุกเช้ามีรอยน้ำวนปรากฏตรงใต้ถุนบ้านเหมือนบางอย่างจากใต้ดินพยายามมองขึ้นมาอีกด้านหนึ่งของแม่น้ำอาชิระเดินเข้าไปในวัดร้างที่ปิดตายเพื่อตามหาพระฤาษีผู้เร้นกายผู้เดียวที่อาจรู้ว่าเขากำลังกลายเป็นอะไรในมือเขาถือไม้เท้าแขนมีรอยเกล็ดทองแผ่กว้างขึ้นจนถึงไหล่และในใจมีแต่ชื่อของนาคินีข้าต้องหาทางช่วยเธอให้ได้เมื่อเขาเข้าไปในกุฏิเก่าพระฤาษีตาบอดเปิดประตูรออยู่ก่อนแล้วราวกับรู้ว่าจะมีผู้มาเยือนฤาษีจับแขนเขาและพูดว่าเจ้าไม่ใช่มนุษย์เต็มตัวอีกต่อไปเลือดในกายเจ้ากำลังเปลี่ยนและหากเจ้าไม่ยอมรับโชคชะตานี้เจ้าจะกลายเป็นแค่ร่างเปล่าที่วิญญาณใต้น้ำใช้เป็นสะพานฤาษีเล่าต่อว่า1,000 ปีที่แล้วหญิงชาวมนุษย์คนหนึ่งเคยมีลูกกับพญานาคเธอพยายามพาลูกหนีขึ้นฝั่งแต่ถูกไล่ล่าจากโลกบาดาลเด็กคนนั้นไม่เคยเกิดและคำสาปก็ฝังอยู่ใต้แม่น้ำตั้งแต่นั้นมาคำสาปที่ว่าหากเด็กลูกครึ่งนาคกับมนุษย์ถือกำเนิดอีกครั้งโลกมนุษย์กับโลกนาคจะเปิดประตูถึงกันและทุกสิ่งที่เคยถูกจองจำจะตื่นขึ้นอาชิระไม่เชื่อเขาไม่อยากเชื่อแต่บางอย่างในใจเขากลับกระซิบว่าทุกคำคือเรื่องจริงและในคืนนั้นเองแม่จันได้ยินเสียงหัวเราะจากในผ้าไม่ใช่เสียงเด็กแต่เป็นเสียงของผู้หญิงเสียงที่เศร้าและมีความรู้สึกบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจขอบคุณที่ยังไม่ทอดทิ้งลูกข้าแม่จันสะดุ้งและเมื่อเธอเปิดผ้าออกไข่ที่เคยนิ่งเฉยกลับมีรอยร้าวเส้นแรกปรากฏและตรงรอยร้าวนั้นมีแสงสีทองเล็กๆเปล่งประกายออกมาเบาๆเหมือนหัวใจของบางสิ่งกำลังเต้นและรอเวลาลืมตาดูโลกวันถัดมาอาชิระเดินกลับมาที่หมู่บ้านเขาสัมผัสได้ว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปเด็กๆที่เคยวิ่งเล่นกลับพากันหลบในบ้านสุนัขเห่าหอนใส่แม่น้ำและปลาทั้งหมดในกระชังตายเรียบไม่มีคำอธิบายเขาเดินไปหาแม่จันและเมื่อได้เห็นไข่ใบนั้นหัวใจของเขาก็เต้นแรงอย่างไม่ทราบสาเหตุเหมือนมีบางอย่างเชื่อมเขากับไข่ใบนั้นไว้คืนนั้นนาคินีร้องไห้ในความมืดเธอเห็นภาพลูกของเธอผ่านสายน้ำเห็นมือของแม่จันที่โอบกอดไข่อย่างอ่อนโยนและแม้ร่างของเธอจะถูกพันธนาการแต่ดวงตาของเธอกลับมีแสงแห่งความหวังเป็นครั้งแรกเพราะเธอเชื่อว่าลูกของเธอจะรอดและอาชิระจะไม่ทอดทิ้งกันแต่แล้วในอีกมุมหนึ่งของบาดาลผู้พิทักษ์เงานาคเริ่มลืมตาขึ้นช้าๆเมื่อรับรู้ถึงพลังของเด็กในไข่สายเลือดที่ไม่ควรมีอยู่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วรักไม่ใช่เรื่องผิดแต่การรักในเวลาที่ผิดระหว่างผู้ที่ไม่ควรรักกันมักกลายเป็นตราบาป
ที่หลอกหลอนแม้แต่เทพใต้บาดาลใต้มหาสมุทรแห่งแม่น้ำโขงเสียงคำรามของพญานาคราชดังก้องไปทั่วห้องโถงศิลาข่าวเรื่องไข่ของนาคินีถูกผู้พิทักษ์บาดาลนำมารายคินีบิดาของนาคินีผู้ครองราชย์เหนือโลกใต้น้ำลุกจากบัลลังก์ช้าๆดวงตาสีครามเปล่งแสงกล้าวลูกสาวของเขาฝ่าฝืนคำสั่งที่เขาให้ไว้ด้วยเลือดไม่เพียงแต่รักมนุษย์เธอยังให้กำเนิดลูกในโลกมนุษย์และเด็กคนนั้นกำลังจะทำให้คำสาปที่เขาเคยสร้างไว้หลุดจากพันธะพญานาคราชกล่าวเสียงเยือกเย็นข้าเคยอ่อนแอเพราะความรักและข้าสาบานจะไม่มีวันให้ใครในสายเลือดข้าพลาดซ้ำอีกเขาสั่งให้ส่งผู้พิทักษ์เงานาคขึ้นไปตามหาไข่และเตรียมปิดประตูโลกมนุษย์ก่อนที่เด็กจะลืมตาในโลกมนุษย์แม่จันเริ่มพบสิ่งผิดปกติรอบบ้านเธอเห็นรอยเลื้อยยาวสีดำลากผ่านพื้นดินหน้าบ้านทุกเช้ามีเสียงขู่อยู่ใต้ถุนและทุกค่ำคืนเธอฝันว่าเงาดำตนหนึ่งกำลังยื่นมือมาหาไข่ของเธออาชิระรู้สึกได้เช่นกันทุกครั้งที่เขาเข้าใกล้ไข่ร่างกายเขาจะร้อนวูบราวกับมีบางสิ่งในเลือดพยายามเรียกร้องให้เขากลับคืนเขาไปหาพระฤาษีอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพื่อขอความรู้แต่เพื่อถามว่าข้าเป็นอะไรกันแน่พระฤาษีจึงเล่าความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้นานกว่าพันปีอดีตชาติหนึ่งของอาชิระเขาเคยเป็นนักบวชหนุ่มที่ตกหลุมรักกับพญานาคสาวนามว่าวิรันดาทั้งสองพยายามฝืนชะตาเพื่ออยู่ร่วมกันแต่สุดท้ายก็ถูกแยกจากและพญานาคราชในยุคนั้นผู้เป็นพ่อของวิรันดาคือองค์เดียวกันกับที่ปกครองอยู่ตอนนี้เมื่อวิรันดาสิ้นใจจากความเสียใจเธอสาปให้ดวงจิตอาชิระกลับมาเกิดซ้ำเพื่อพบความรักเดิมอีกครั้งแต่ต้องแลกกับการที่ไม่อาจจำอดีตได้เลยและทุกครั้งที่เขาตามหาความรักนั้นเจอเขาจะต้องเลือกระหว่างความรักหรือชีวิตพระฤาษีเตือนอาชิระว่าครั้งนี้คือการเวียนมาเพื่อปลดพันธะทั้งหมดหากเขาเลือกผิดอีกคำสาปของแม่น้ำโขงจะไม่หยุดเพียงรุ่นเขาแต่มันจะสืบทอดไปยังลูกที่กำลังจะเกิดคืนนั้นอาชิระกลับมาที่บ้านแม่จันไข่พญานาคเปล่งแสงจ้าและลอยขึ้นกลางอากาศในอากาศนั้นเงาร่างของเด็กหญิงน้อยปรากฏให้เห็นวูบเดียวผมยาวดำดวงตาสีทองและรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นเธอเอื้อมมือมาแต่ยังไม่แตะและพูดเพียงคำเดียวพ่อจังหวะนั้นสายลมในบ้านพลิกวูบไฟดับลงทันทีเสียงขู่คำรามจากใต้ดินดังขึ้นใกล้จนบ้านสั่นและไข่กลับคืนสู่ผืนผ้าอย่างสงบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาชิระยืนอึ้งน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเขาเพิ่งได้ยินคำว่าพ่อจากเด็กที่ยังไม่เกิดและเขาก็รู้แล้วว่าเขาจะไม่ยอมให้ใครรากสิ่งนั้นจากเขาอีกเป็นครั้งที่สองใต้ความสงบของหมู่บ้านเล็กๆแรงสั่นสะเทือนบางอย่างเริ่มแผ่ขยายจากพื้นดินใต้ฝ่าเท้าไม่ใช่แผ่นดินไหวแต่คือเสียงหัวใจของสิ่งที่ไม่ควรเกิดกำลังเต้นแรงขึ้นทุกคืนไข่พญานาคในบ้านแม่จันเริ่มเปล่งแสงสีทองยามค่ำคืนโดยไม่ต้องมีแสงจันทร์ช่วยและในคืนหนึ่งแม่จันนั่งหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าฝันถึงเด็กหญิงคนหนึ่งอายุประมาณ5-6 ขวบยืนอยู่กลางแม่น้ำโอบกอดไข่ไว้แนบอกเด็กคนนั้นเงยหน้าขึ้นมาใบหน้านิ่งแต่ดวงตาเศร้าลึกและเธอพูดว่ามาหนูไม่อยากอยู่ในนี้อีกแล้วแม่จันสะดุ้งตื่นและนั่นคือคืนแรกที่เธอได้ยินเสียงพูดจริงๆจากในไข่เสียงนั้นเบาแผ่วแต่ชัดเจนราวกับเด็กกำลังกระซิบข้างหูอีกฟากของโลกใต้บาดาลพญานาคราชสั่งให้เปิดคุกวิญญาณคุกที่ใช้ขังเหล่านาคผู้ละเมิดกฎรักกับมนุษย์ในนั้นมีผู้พิทักษ์เงานาคตนหนึ่งซึ่งเคยเป็นพี่ชายของนาคินีเขาเคยรักมนุษย์จนถูกจับขังไว้พร้อมคำสาปว่าจะมีสิทธิ์ขึ้นสู่โลกมนุษย์อีกครั้งก็ต่อเมื่อมีเด็กต้องห้ามกำเนิดขึ้นมาและวันนี้ถึงเวลาแล้วเมื่อผู้พิทักษ์ได้รับอิสระเขาไม่พูดอะไรเลยเพียงแค่มองพญานาคราชแล้วเอ่ยประโยคเดียวเด็กคนนั้นต้องไม่รอดไม่ว่าจะเกิดมาเพื่อเชื่อมโลกหรือทำลายมันบนโลกมนุษย์อาชิระเริ่มมีความฝันที่ไม่ใช่ของตนเองเขาฝันถึงแม่น้ำในอดีตฝันว่าตนเป็นชายชุดขาวกำลังจับมือหญิงสาวที่มีเกล็ดทั่วตัวท่ามกลางเสียงร้องไห้ของใครบางคนจากเบื้องหลังเขาตื่นขึ้นมาพร้อมคำในหัวซ้ำๆลูกของเราจะไม่มีใครพรากไปได้อีกเขาเริ่มแน่ใจว่าเด็กในไข่คือเลือดเนื้อของเขาและสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือผลจากคำสาบานในอดีตชาติที่กำลังกลับมาทวงสัญญาแต่ในขณะเดียวกันแม่จันเริ่มเปลี่ยนไปเธอพูดกับไข่บ่อยขึ้น
บางครั้งก็หัวเราะคนเดียวบางครั้งก็จ้องมองไปที่มุมห้องเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนั้นแล้ววันหนึ่งเธอเขียนประโยคหนึ่งใส่กระดาษติดไว้หน้าบ้านห้ามใครเข้าใกล้ลูกข้าไม่เช่นนั้นข้าจะไม่รับผิดชอบผลที่ตามมาอาชิระเห็นเขาและเริ่มรู้ว่าแม่จันกำลังถูกบางอย่างครอบงำเขาพยายามพูดคุยแต่แม่จันกลับพูดเพียงว่าเด็กคนนี้เลือกข้าคือแม่ของเขาข้าได้ยินเสียงเขาทุกคืนแต่เจ้าแค่ผ่านมาคืนนั้นเกิดปรากฏการณ์ประหลาดกลางลำน้ำปลาหายไปทั้งลำโขงเสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งทั้งที่ไม่มีลมและเสาไฟริมน้ำสั่นไหวราวกับมีบางอย่างเลื้อยผ่านใต้มันมีคนเห็นงูยักษ์สีดำพาดขวางกลางลำน้ำแต่มันไม่ทิ้งรอยและไม่มีใครกล้าพูดถึงมันคืนเดียวกันนั้นอาชิระฝันอีกครั้งเขาเห็นเด็กหญิงในไข่เดินเข้าหาเขามือเล็กๆเอื้อมมาจับแขนแล้วพูดว่าพ่อถ้าไม่ช่วยแม่ตอนนี้หนูจะไม่มีวันเกิดเขาสะดุ้งตื่นและรู้ทันทีว่ามีบางอย่างกำลังจะพรากไข่ใบนั้นไปจากแม่จันเขาจึงรีบวิ่งไปที่บ้านทันทีในขณะที่ฟ้ายังไม่สว่างและเมื่อไปถึงเขาเห็นเงาสีดำพาดยาวจากใต้ถุนเลื้อยหายไปในป่าหลังบ้านแม่จันนั่งอยู่กับไข่แต่น้ำตาไหลอาบแก้มมือของเธอเต็มไปด้วยรอยเล็บเหมือนเธอต้องต่อสู้กับบางสิ่งที่มองไม่เห็นตลอดทั้งคืนอาชิระเข้าไปกอดเธอและพูดเสียงแน่วแน่ข้าจะไม่ปล่อยให้ใครพรากลูกข้าไปอีกไม่ว่าคำสาปจะหนักแค่ไหนข้าจะเป็นคนรับมันไว้เองฟ้าในเช้าวันนั้นเงียบผิดปกติไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงลมมีเพียงหมอกบางที่คลุมทั้งหมู่บ้านเหมือนผืนผ้าสีเทาที่ปกปิดความจริงบางอย่างและในความเงียบนั้นเด็กหญิงในไข่ก็เริ่มดิ้นแม่จันลืมตาตื่นขึ้นจากฝันมือยังโอบไข่ไว้แนบอกแต่สิ่งที่แตกต่างจากทุกวันคือเธอไม่ได้ยินเสียงในหัวอีกมีเพียงความว่างเปล่าที่แผ่ซ่านจากเปลือกไข่เข้าสู่หัวใจรอยร้าวแรกเกิดขึ้นตอนสายมันแตกเงียบๆไม่มีแสงไม่มีเสียงฟ้ามีแค่เปลือกบางๆที่ค่อยๆปริออกทีละน้อยเหมือนเด็กหญิงในนั้นไม่ต้องการให้โลกตื่นตระหนกและเมื่อรอยร้าวที่สามเกิดขึ้นเด็กหญิงก็ลืมตาเธอไม่ได้ร้องไห้เธอไม่ได้ดิ้นเธอเพียงมองไปรอบห้องเหมือนเคยอยู่ที่นี่มาก่อนเด็กหญิงผิวขาวซีดดวงตาสีทองอ่อนมีเกล็ดเล็กๆที่ข้อมือซ้ายเหมือนสร้อยประจำสายเลือดของพญานาคแม่จันไม่ได้ร้องไห้แต่หัวใจของเธอสั่นเธอรู้ทันทีว่าเธอรักเด็กคนนี้เหมือนเป็นลูกแท้ๆที่เธอรอคอยมาทั้งชีวิตเธอกอดเด็กแน่นและพูดทั้งน้ำตาว่าหนูชื่ออะไรลูกแม่อยากเรียกหนูให้สมกับที่รอมาเนิ่นนานเด็กหญิงเงยหน้าขึ้นแล้วพูดเสียงเบาอัญญานาคีคำนั้นดังไปไกลกว่าห้องไม้หลังเก่ามันลอยข้ามแม่น้ำลอยผ่านต้นไม้ลอยเข้าสู่ถ้ำหินลึกใต้บาดาลพญานาคราชสะดุ้งลุกแสงรอบบัลลังก์สั่นไหวข้าได้ยินเสียงนี้เมื่อ1,000 ปีก่อนแต่ครั้งนี้เสียงนั้นกลับมาด้วยจิตบริสุทธิ์เด็กหญิงนั่งเงียบในอ้อมอกแม่เธอไม่พูดมากแต่ทุกครั้งที่เธอมองใครคนผู้นั้นจะหยุดนิ่งเหมือนจิตใจถูกหยั่งลึกนกที่เคยบินหนีกลับมาเกาะหน้าบ้านเด็กที่ร้องไห้กลับยิ้มได้ทันทีที่มองตาเธอไม่ใช่เด็กธรรมดาเธอคือสะพานที่เชื่อมใจระหว่างสองโลกอาชิระกลับมาถึงบ้านเขาเห็นเด็กหญิงคนนั้นและรู้ทันทีว่าเธอคือเลือดเนื้อของเขาแต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรเด็กหญิงก็เดินเข้ามาจับมือเขาแล้วพูดว่าพ่อแม่ข้ากำลังอ่อนแรงท่านต้องช่วยแม่อาชิระตกใจนาคินียังมีชีวิตอยู่แต่กำลังสูญสิ้นพลังและเด็กหญิงคนนี้เชื่อมจิตกับมารดาได้ตั้งแต่ยังไม่เกิดคืนนั้นเกิดฟ้าผ่ากลางแม่น้ำโขงแม้ไม่มีเมฆไม่มีฝนเสียงฟ้าคำรามราวกับพญานาคกำลังสะอื้นและแม่น้ำก็เปลี่ยนสีจากน้ำตาลขุ่นกลายเป็นเขียวมรกตวาววับเด็กหญิงลุกขึ้นเดินไปยืนริมแม่น้ำมือเล็กๆของเธอชูขึ้นเหมือนจะเรียกบางสิ่งจากใต้น้ำเงาสีขาวเงินขนาดใหญ่ค่อยๆว่ายวนขึ้นมาช้าๆก่อนจะโผล่พ้นผิวน้ำเล็กน้อยเผยให้เห็นหน้าผากที่มีตรานาคเหนือคิ้วเงานั้นมองเด็กแล้วหายกลับลงไปโดยไม่ทำอันตรายใดๆพญานาคราชรับรู้แล้วว่าเด็กถือกำเนิดและเขาจะต้องตัดสินใจว่าจะยอมรับเธอในฐานะหลานหรือกำจัดเธอในฐานะภัยร้ายแรงที่สุดของบาดาลในห้องไม้กลางป่าเด็กหญิงยังนั่งนิ่งมือแตะอกตัวเองแล้วพูดเบาๆแม่ข้าได้ยินเสียงท่านร้องไห้ข้าจะมอบเสียงของข้าให้เพื่อท่านจะไม่เดียวดายอีกต่อไปเสียงของเด็กหญิงมักไร้เดียงสาอ่อนโยนแต่เสียงของเด็กหญิงผู้ถือกำเนิดจากคำสาป
คือเสียงที่โลกทั้งสองต้องหยุดฟังนับจากวันที่อัญญานาคีถือกำเนิดฟ้าไม่เคยเหมือนเดิมอีกต้นไม้ริมแม่น้ำเริ่มผลิดอกทั้งที่ไม่ใช่ฤดูฝูงปลาที่เคยหนีตายกลับมาว่ายรวมกันแม่น้ำโขงนิ่งสนิทเหมือนกำลังรอฟังใครบางคนและคนนั้นคือเด็กหญิงผู้เงียบงันที่สุดในหมู่บ้านเธอไม่เคยร้องไห้ไม่เคยพูดมากแต่ดวงตาของเธอมองลึกเหมือนรู้ทุกอย่างแม่จันเริ่มเห็นบางอย่างในตัวเด็กคนนี้มากกว่าความเป็นลูกคือพลังบางอย่างที่กระทบใจคนที่ได้อยู่ใกล้ทุกคืนอัญญานาคีจะนั่งเงียบวางมือบนพื้นดินและฟังเสียงบางอย่างที่คนอื่นไม่ได้ยินอาชิระถามเธอว่าฟังอะไรเด็กหญิงตอบว่าเสียงของแม่และเสียงของคนที่ไม่เคยได้รับความรักวันหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งหายไปกลางป่าผู้ใหญ่หาทั้งวันไม่เจอจนกระทั่งกลางคืนอัญญานาคีเดินไปหยุดหน้าต้นไม้ต้นหนึ่งแล้ววางมือลงที่โคนรากกระซิบว่าไม่ต้องกลัวแม่ของเจ้ากำลังรออยู่ที่บ้านจากนั้นไม่ถึง10 นาทีเด็กชายเดินออกมาจากหลังต้นไม้นั่นเองข่าวลือเรื่องเด็กหญิงปริศนาแพร่ไปทั่วหมู่บ้านบางคนเรียกเธอว่าปาฏิหาริย์บางคนเรียกเธอว่าบุตรของคำสาปแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะทุกครั้งที่สบตาเธอความกลัวที่ลึกที่สุดในใจก็จะผุดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวใต้โลกบาดาลพญานาคราชเฝ้าสังเกตผ่านสายน้ำเขาเห็นอัญญานาคีทุกวันและหัวใจของเขาไม่เคยสั่นไหวแบบนี้มาหลายร้อยปีความอ่อนโยนที่นางมีเหมือนใครคนหนึ่งที่เขาเคยรักเขาจึงตัดสินใจขึ้นสู่โลกมนุษย์ด้วยตัวเองเพื่อพิสูจน์ด้วยตาว่าหลานของเขาคือผู้ที่จะทำลายหรือผู้ที่จะสมานคำสาปของสองโลกคืนหนึ่งขณะที่เด็กหญิงนั่งเล่นเงียบๆริมแม่น้ำอาชิระและแม่จันเฝ้ามองไม่ห่างฟ้านิ่งน้ำเงียบไม่มีลมแต่คลื่นก็เริ่มกระเพื่อมเป็นวงกลมกว้างขึ้นเรื่อยๆก่อนที่ร่างสีเงินยวงขนาดใหญ่จะค่อยๆโผล่ขึ้นจากผืนน้ำช้าและสง่างามจนไม่มีใครกล้าขยับพญานาคราชอยู่ตรงหน้าเด็กหญิงเขาไม่ได้แผ่พลังไม่ได้ปล่อยอำนาจแต่เพียงมองด้วยดวงตาที่ใครๆว่าโหดที่สุดในโลกบาดาลอัญญานาคีลุกขึ้นเดินเข้าไปใกล้แล้วโค้งตัวเล็กน้อยข้าไม่รู้จักท่านแต่ข้าได้ยินเสียงของท่านในน้ำเสียงที่ร้องไห้ตอนที่แม่ข้าหายไปพญานาคราชนิ่งไม่มีใครรู้ว่าเขารู้สึกอย่างไรแต่เงานาคที่เฝ้าอยู่ใต้แม่น้ำสั่นพร้อมกันราวกับสายน้ำทั้งสายกำลังกลั้นหายใจพญานาคราชพูดประโยคแรกนับตั้งแต่ขึ้นมาบนโลกมนุษย์เจ้าคือกุญแจที่คำทำนายเคยกล่าวไว้อัญญานาคีถามว่าคำทำนายอะไรหรือท่านตาพญานาคราชหลับตาแน่นก่อนจะพูดช้าๆเมื่อดวงตาสีทองถือกำเนิดโลกทั้งสองจะต้องเลือกระหว่างรักหรืออยู่รอดคำพูดนั้นทำให้ทั้งอาชิระและแม่จันสั่นไปทั้งร่างเพราะนั่นหมายความว่าเด็กคนนี้ต้องเลือกบางสิ่งที่ใหญ่กว่าแค่ตัวเองและเด็กหญิงวัยเพียงไม่กี่วันกลับกลายเป็นผู้ตัดสินชะตาสองโลกคืนนั้นพญานาคราชหายกลับสู่ใต้น้ำแต่เสียงของเขายังคงดังก้องในหัวของอาชิระหากเจ้าคือพ่อของเธอจริงเจ้าต้องเตรียมรับผลของการเลือกครั้งนี้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตกี่ชีวิตก็ตามเมื่อเด็กถือกำเนิดโลกทั้งสองเริ่มเปลี่ยนแต่เมื่อพลังเริ่มเติบโตโลกทั้งสองอาจไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้อีกต่อไปหลังพญานาคราชจากไปหมู่บ้านก็กลับสู่ความเงียบแต่เป็นความเงียบที่อัดแน่นด้วยคำถามอัญญานาคีคือใครเธอมาเพื่อเชื่อมโลกหรือทำลายมันแม่จันเริ่มป่วยมือที่เคยอบอุ่นเย็นลงทุกวันเธอไม่พูดมากเพียงนั่งเงียบข้างอัญญานาคีและบอกว่าหากวันหนึ่งแม่หลับไปจะต้องเข้มแข็งนะลูกอาชิระเริ่มพยายามหาทางปกป้องลูกเขาเดินทางไปหาพระฤาษีอีกครั้งพร้อมคำถามที่หนักเกินกว่าคำตอบจะเยียวยาข้าควรทำอย่างไรหากลูกของข้าคือผู้ที่โลกจะไม่ยอมรับพระฤาษีมอบคัมภีร์เก่าเล่มหนึ่งภายในนั้นคือวิชาบังคับพลังแห่งดินน้ำลมไฟที่ใช้ได้เฉพาะเลือดผสมระหว่างนาคกับมนุษย์และเตือนว่าหากอัญญานาคีไม่ควบคุมพลังให้ได้ไม่ใช่แค่แม่น้ำแต่ทั้งผืนดินจะกลายเป็นเปลวเพลิงคืนนั้นการฝึกเริ่มต้นที่ลานดินหน้าบ้านอาชิระวางผืนน้ำไว้ในขันวางหินไว้ตรงหน้าให้เด็กหญิงหลับตาและถามว่าได้ยินเสียงอะไรไหมอัญญานาคีตอบว่าน้ำอยากเดินทางดินอยากนอนหลับแต่ลมอยากจะเต้นระบำและไฟอยากร้องไห้เขานิ่งคำตอบนั้นไม่ใช่คำตอบของเด็กมันคือคำตอบของผู้เคยฟังเสียงของโลกมาหลายพันปีวันต่อมาอัญญานาคีเริ่มควบคุมน้ำได้เธอทำให้หยดน้ำลอยขึ้นกลางอากาศวาดเป็นรูปแม่น้ำและทำให้มันหยดลงในฝ่ามือของแม่จันเหมือนมอบหยดชีวิตกลับคืนแต่เมื่อเธอลองสัมผัสไฟผืนดินใต้เท้ากลับแตกร้าว
และเสียงของบางอย่างก็ดังก้องในหัวเธอเจ้าไม่ควรเกิดเจ้าคือจุดจบเธอร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตาอาชิระกอดเธอแน่นและบอกว่าไม่มีใครเลือกเกิดแต่เราทุกคนเลือกได้ว่าจะเป็นอะไรใต้โลกบาดาลพญานาคราชจ้องมองแม่น้ำจากบัลลังก์เขาเห็นเธอฝึกพลังเห็นเธอพยายามจะควบคุมไม่ใช่ทำลายเขาเห็นรอยยิ้มของอาชิระและนึกถึงตัวเองเมื่อหลายร้อยปีก่อนวันที่เขาเคยหัวเราะกับผู้หญิงคนหนึ่งริมแม่น้ำนี้หัวใจของเขาสั่นแต่ไม่ใช่เพราะพลังแต่เพราะคำถามที่เขาไม่กล้าตอบหรือว่าที่ผ่านมาข้าไม่ได้ปกป้องเผ่าพันธุ์แต่แค่ปิดกั้นความรักเขาหลับตาและพูดกับตัวเองข้าจะขึ้นไปอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ในฐานะพญานาคแต่ในฐานะปู่ของเด็กคนหนึ่งที่ข้าไม่เคยรู้จักในโลกมนุษย์อัญญานาคียืนบนหินริมแม่น้ำลมพัดผ่านเส้นผมและเสียงในหัวเธอเงียบลงเป็นครั้งแรกเธอกระซิบว่าข้าไม่ใช่เทพไม่ใช่ปีศาจข้าเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งที่อยากให้แม่ได้ยิ้มอีกครั้งบางครั้งความรักก็ต้องเลือกและการเลือกก็ไม่เคยง่ายโดยเฉพาะเมื่อต้องเลือกระหว่างคนที่ให้ชีวิตกับคนที่ให้หัวใจแม่น้ำโขงนิ่งสนิทในเช้าวันนั้นอากาศร้อนจัดแต่ลมกลับเย็นเยือกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นแม่จันนอนอยู่บนฟูกมือของเธอเย็นลงทุกวันเสียงในลำคอเบาจนแทบไม่ได้ยินอัญญานาคีนั่งเงียบข้างกายดวงตาสีทองของเธอไม่มีน้ำตาแต่ทุกคนสัมผัสได้ว่าเธอกำลังเจ็บอาชีระจับมือแม่จันแน่นเขารู้ดีว่าหญิงผู้นี้ไม่ใช่แค่ผู้ดูแลใครแต่คือผู้แบกรักแท้โดยไม่ขอสิ่งใดตอบแทนแม่จันกระซิบเบาๆระหว่างลมหายใจแผ่วพ่อของลูกกำลังเฝ้าดูอยู่อย่าให้เขาต้องเสียหลานเหมือนที่เคยเสียลูกกลางคืนนั้นอัญญานาคีลุกขึ้นเดินไปที่ริมแม่น้ำและนั่งหลับตาเธอส่งเสียงไม่ใช่เสียงร้องแต่เป็นบทสวดที่ไม่ได้มีภาษาเป็นเพียงท่วงทำนองที่แม่น้ำเข้าใจไม่นานแม่น้ำเริ่มกระเพื่อมและพญานาคราชก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งเขาไม่ได้มากับโทสะไม่ได้นำทัพเงานาคเขามาเพียงลำพังและมองอัญญานาคีด้วยแววตาที่อ่อนลงกว่าครั้งใดเด็กหญิงยืนขึ้นดวงตาสีทองสบตาท่านตาและถามเพียงว่าแม่ข้าตอนนี้อยู่ที่ไหนพญานาคราชตอบว่าใต้วิหารบาดาลหลับไหลในม่านมนเพื่อรักษาพลังสุดท้ายไม่ให้คำสาปทำลายร่างเธอยังไม่ตายแต่ก็ไม่ตื่นอัญญานาคีนิ่งก่อนจะกล่าวช้าๆแล้วแม่อีกคนของข้ากำลังจะจากไปแล้วข้าต้องเลือกหรือไม่ว่าจะอยู่กับใครพญานาคราชไม่มีคำตอบเพราะแม้แต่เขาเองก็เคยเลือกผิดและผลของมันคือพันปีแห่งการแยกจากอาชิระเดินมาหาลูกวางมือบนบ่าบางๆและพูดด้วยเสียงสั่นลูกไม่จำเป็นต้องเลือกระหว่างใครแต่จงเลือกในสิ่งที่ใจของลูกไม่เสียใจภายหลังเด็กหญิงหลับตาเงียบไปนานก่อนจะพูดว่าข้าจะไปบาดาลเพื่อปลุกแม่ให้ตื่นแต่ก่อนหน้านั้นข้าขอทำสัญญากับแม่น้ำเธอเดินลงไปยืนกลางน้ำแสงจันทร์สาดลงที่ผิวน้ำพอดีเธอยกมือขึ้นและกล่าวประโยคที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนข้าอัญญานาคีลูกของพญานาคินีและมนุษย์นามอาชิระขอผูกคำสาบานกับแม่น้ำนี้หากข้าทำให้สองโลกอยู่ร่วมกันได้ขอให้แม่น้ำนี้เป็นทางแห่งสันติแต่หากข้าคือภัยขอให้แม่น้ำกลืนข้าคืนกลับสู่บาดาลตลอดกาลน้ำเงียบเอาลมสงบและแสงจันทร์หรี่ลงชั่วครู่ก่อนที่แสงสีทองจะลอยจากผืนน้ำพันรอบร่างอัญญานาคีเป็นรูปเกล็ดนาคบนหลังเธอเสียงจากผืนน้ำดังขึ้นเป็นครั้งแรกราวกับแม่น้ำตอบรับคำสาบานพญานาคราชนิ่งอึ้งเขาไม่เคยเห็นใครกล้าสาบานตนต่อสายน้ำและสิ่งที่เขากลัวที่สุดไม่ใช่เด็กคนนี้แต่คือหัวใจของตนเองที่เริ่มเชื่อว่าเธอคือปาฏิหาริย์ไม่ใช่คำสาปคืนนั้น
แม่น้ำโขงสงบนิ่งที่สุดในรอบ100 ปี แม่จันหลับแต่ใบหน้ามีรอยยิ้ม และอัญญานาคีกำลังเตรียมตัว เดินทางสู่โลกบาดาล เพื่อปลุกแม่แท้จริงให้ตื่น และยุติคำสาปที่ผูกไว้หลายชั่วอายุคน เธอถือกำเนิดจากคำสาปเติบโตด้วยความรัก และในวันนี้ต้องเผชิญความจริงว่า การปลดปล่อยอาจแลกมาด้วยการจากลา อัญญานาคีเดินลงสู่โลกบาดาล เสียงของเธอแผ่วลง แต่หัวใจกลับเต้นแรง เมื่อใกล้ถึงแท่นจิต ที่นาคินีมารดาแท้จริง หลับไหลอยู่ภายในม่านคำสาปบนโลกมนุษย์ แม่จันล้มลง ลมหายใจขาดช่วง มือของเธอจับผ้าห่มแน่น เหมือนรู้ว่าเวลาของตนใกล้หมด อาชิระกุมมือเธอ เสียงของเขาสั่น อย่าทิ้งเราไปตอนนี้ ลูกยังไม่ได้เห็นแม่ทั้งสองพร้อมกันเลย ใต้บาดาลอัญญานาคีวางมือลงบนอกของนาคินี เธอเปล่งเสียงท่วงทำนองโบราณ เรียกวิญญาณของมารดากลับคืน แต่พลังของม่านมุนนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าเสียงของเด็ก พญานาคราชปรากฏขึ้น ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความลังเล เขารู้ดีว่าม่านนั้นคือสิ่งที่เขาเสกขึ้นเอง เพื่อปกป้องลูกจากคำสาปแต่วันนี้ต้องทำลายมันด้วยมือตนเอง ข้าจะช่วยเจ้า จะมีผู้หนึ่งต้องอยู่ที่นี่ตลอดกาลเพื่อรับแรงสะท้อนจากการปลดพันธะ อัญญานาคีพูดว่า ให้ข้าอยู่แทนแม่ แม่จันกำลังรอท่านแม่ที่บ้าน ข้าไม่อยากให้ท่านแม่คนใดต้องร้องไห้อีก แต่ทันใดนั้น นาคินีลืมตาขึ้น และเอ่ยประโยคแรกในรอบหลายปี เจ้าจะต้องกลับไป เจ้าคือสะพาน ข้าคือคำสาป ให้ข้าจบมันด้วยตัวข้าเอง แสงจากม่านแตกกระจาย น้ำใต้บาดาลพลิกไหล พญานาคราชน้ำตาไหลเป็นครั้งแรกในพันปี ลูกของเขาต้องจบชะตาตนเองเพื่อให้หลานได้มีชีวิต โลกทั้งสองเชื่อมต่อกัน แต่ไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงเสียงลมที่เหมือนใครบางคนถอนใจเงียบๆเหนือผืนน้ำ อาชิระอุ้มร่างของลูกไว้แนบอก อัญญานาคีกลับมา แต่อ่อนแรงจนแทบไม่มีเสียง แม่จันไม่ทันได้ยินเสียงลูก เธอจากไป ในวินาทีเดียวกับที่ม่านบาดาลสลาย สองแม่จากไป สองชีวิตหลอมรวมเป็นน้ำตา ของเด็กหญิงผู้เกิดจากคำสาป เธอยืนริมฝั่งแม่น้ำและกล่าวกับผืนน้ำเบาๆ แม่ทั้งสองอยู่ในข้าแล้ว และข้าจะเป็นสะพานระหว่างทุกสิ่งที่ท่านรัก แม่น้ำโขงสั่นไหว แล้วกลับสู่ความสงบ ไม่มีเปลวเพลิง ไม่มีสงคราม มีเพียงการเสียสละที่ปิดตำนานพันปี อย่างเงียบงันแต่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเรื่องเล่าข้ามมิติ เพื่อเดินทางไปยังเรื่องราวต่อไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ